วาสนาที่ผูกพันและแรงดึงดูดของกรรมเก่าวันนี้ยายจะเปิดคัมภีร์ชีวิตที่ยายสั่งสมมาตลอด80 ปีให้ฟังเรื่องมันเริ่มจากคำถามที่ว่าทำไมบางคนถึงรักหมาเลี้ยงแมวเหมือนลูกในขณะที่บางคนเห็นแล้วกลับรู้สึกเฉยๆหรือแม้แต่รังเกียจเรื่องนี้โบราณท่านว่ามันไม่ใช่เรื่องบังเอิญหรอกนะแต่มันคือแรงดึงดูดของกระแสบุญและกระแสกรรมที่เคยทำร่วมกันมาสัตว์พวกนี้เขามีจิตวิญญาณที่ละเอียดอ่อนกว่าที่เราคิดมากนักการที่หมาตัวหนึ่งหรือแมวตัวหนึ่งเดินเข้ามาในชีวิตเราแล้วเราตัดสินใจอุ้มเข้าขึ้นมาเลี้ยงดูหาข้าวหาน้ำให้กินนั่นคือจุดเริ่มต้นของการสร้างอานิสงส์ที่แรงกล้าอย่างหนึ่งเลยเชียวล่ะในทางธรรมท่านว่าไว้การเมตตาต่อสัตว์ที่เป็นสัตว์เดรัจฉานนั้นถือเป็นทานบารมีที่บริสุทธิ์เพราะเขาพูดไม่ได้เขาบอกความต้องการไม่ได้และที่สำคัญคือเขาไม่มีสิ่งของหรือทรัพย์สินใดๆมาตอบแทนเราได้เลยนอกจากความซื่อสัตย์และความรักการที่เราให้โดยไม่หวังผลตอบแทนจากสัตว์เหล่านี้แหละคือการขัดเกลาจิตใจให้หลุดพ้นจากความตระหนี่ถี่เหนียวแบบไม่รู้ตัวยายเห็นมาเยอะแล้วนะคนที่ชีวิตเคยติดขัดทำอะไรก็ดูเหมือนจะมีอุปสรรคขวางกั้นแต่พอเริ่มแบ่งปันอาหารให้หมาจรแมวจรหรือรับเลี้ยงสัตว์ที่น่าสงสารด้วยใจจริงจู่ๆทางที่เคยตันกลับเปิดออกอย่างน่าอัศจรรย์ใจนั่นเป็นเพราะกระแสแห่งความเมตตามันไปล้างพลังงานลบๆที่เกาะกินใจเราออกไปนั่นเองสัตว์พวกนี้เขามีสัญชาตญาณพิเศษเขารู้ว่าใครรักใครเมตตาเวลาเขามองตาเราด้วยความซาบซึ้งใจพลังงานบวกตรงนั้นแหละที่มันจะย้อนกลับมาส่งผลให้เจ้าของมีสง่าราศีมีคนรักใคร่เมตตาเหมือนที่ตัวเองทำกับสัตว์แต่ลูกหลานต้องระวังนะการเลี้ยงสัตว์ไม่ใช่แค่เรื่องของการให้ข้าวให้น้ำเพียงอย่างเดียวแต่มันคือการรับผิดชอบหนึ่งชีวิตอย่างเต็มตัวถ้าเราเลี้ยงเขาด้วยความจำใจหรือเลี้ยงตามกระแสโดยที่ใจไม่มีความเมตตาแท้จริงผลกรรมที่ตามมามันก็รุนแรงและซับซ้อนเกินกว่าที่ใครจะคาดคิดได้เช่นกันคนโบราณเขาถึงเตือนนักเตือนหนาว่าอย่าหาเรื่องใส่ตัวถ้าใจยังไม่นิ่งพอเพราะการเลี้ยงสัตว์หนึ่งตัวนั้นเท่ากับเราเอาชะตากรรมของเขามาผูกไว้กับเราแล้วถ้าเราดูแลเขาไม่ดีปล่อยปละละเลยผลกรรมนั้นจะส่งผลต่อความเจริญรุ่งเรืองในชีวิตเราโดยตรงยายจะบอกให้ว่าการเห็นสัตว์ตกทุกข์ได้ยากแล้วเรานิ่งดูดายในขณะที่มีกำลังช่วยได้มันก็คือการสร้างรอยด่างในใจเราทีละน้อยแล้วรอยด่างพวกนี้แหละที่จะกลายเป็นอุปสรรคใหญ่ในอนาคตแต่ในทางกลับกันถ้าเราดูแลเขาเสมือนสมาชิกในครอบครัวอานิสงส์นี้จะหนุนนำให้เรามีกินมีใช้ไม่มีวันอดอยากแต่ถึงอย่างนั้นเรื่องของหมากับแมวก็ยังมีอาถรรพ์ที่ต่างกันออกไปนะลูกหมาคือความซื่อสัตย์และการปกป้องส่วนแมวคือความลึกลับและการเรียกโชคลาภซึ่งความเชื่อเรื่องนี้มีรากฐานมาจากเรื่องจริงที่ลึกซึ้งกว่าที่ตาเห็นเดี๋ยวตอนหน้ายายจะขยี้ให้ฟังว่าทำไมการเลี้ยงหมาถึงได้ขึ้นชื่อว่าเป็นเรื่องของการเกื้อหนุนบารมีและทำไมบางบ้านเลี้ยงหมาแล้วถึงรวยเอาแต่บางบ้านกลับมีแต่เรื่องวุ่นวายไม่จบไม่สิ้นสุนัขผู้ภักดีกับการเกื้อหนุนบารมีเจ้าของเห็นไหมว่าแค่จุดเริ่มต้นมันก็น่าสนใจขนาดนี้แล้วพอมาถึงเรื่องของเจ้าหมาสี่ขาที่วิ่งหางกระดิกรับเราอยู่ที่หน้าบ้านทุกวันเนี่ยยายอยากให้ลูกหลานลองสังเกตดูให้ดีนะหมาไม่ได้เป็นแค่สัตว์ที่เฝ้าบ้านนะจ๊ะแต่นิสัยและความซื่อสัตย์ของหมาแต่ละตัวมันสะท้อนถึงบารมีของผู้เลี้ยงด้วยโบราณท่านเชื่อกันว่าหมาคือบริวารที่ซื่อสัตย์ที่สุดการที่เราเลี้ยงหมาให้สมบูรณ์พูนสุขไม่ให้อดอยากไม่ให้เจ็บไข้ได้ป่วยโดยไม่ดูแลมันเป็นการเสริมบารมีด้านการปกครองและการบริหารบริวารใครที่เป็นเจ้าคนนายคนหรืออยากมีความก้าวหน้าในหน้าที่การงานการเลี้ยงหมาจะช่วยฝนใจให้เรามีพระคุณและพระเดชที่สมดุลกันลูกรู้ไหมว่าทำไมหมาบางตัวถึงยอมตายแทนเจ้าของได้
นั่นเพราะในชาติภพก่อนๆเขาอาจจะเคยติดค้างบุญคุณเราไว้หรืออาจจะเคยเป็นญาติมิตรที่อธิษฐานจิตขอมาดูแลเราในยามที่เขาต้องชดใช้กรรมในร่างสัตว์เมื่อเราเลี้ยงดูเขาอย่างดีอานิสงส์นี้จะส่งผลให้เราเป็นคนที่มีคนจริงใจเข้าหาไปไหนก็มีแต่คนอยากช่วยเหลือปกป้องนั่นแหละความกตัญญูที่หมามีต่อเจ้าของนั้นแรงกล้ามากนะลูกพลังงานความกตัญญูนี้มันเป็นพลังงานที่บริสุทธิ์มันจะช่วยปัดเป่าสิ่งชั่วร้ายหรือเสนียดจันไรไม่ให้เข้าใกล้บ้านเรือนได้แต่ในทางตรงกันข้ามยายขอเตือนไว้เลยนะว่าคนไหนที่เลี้ยงหมาแบบทิ้งๆขว้างๆล่ามโซ่ไว้ตากแดดตากฝนหรือทุบตีเขายามที่เขาทำผิดเพียงเล็กน้อยด้วยอารมณ์โมโหร้ายผลกรรมนี้จะส่งผลให้เป็นคนที่มีลูกน้องบริวารไม่จริงใจทำงานอะไรก็จะมีคนคอยเลื่อยขาเก้าอี้หรือถูกหักหลังได้ง่ายๆเพราะใจเราเองนั่นแหละที่ไปสร้างแผลใจไว้ให้กับสัตว์ที่เขาเถียงเราไม่ได้การรังแกสัตว์ที่ไม่มีทางสู้นี่แหละคือการลดทอนวาสนาของตัวเองที่รวดเร็วที่สุดทางหนึ่งเลยทีเดียวยายเคยเห็นมากับตาคนข้างบ้านสมัยยายยังสาวเขาเป็นคนมั่งมีนะแต่ใจคอคับแคบเลี้ยงหมาไว้หลายตัวแต่ไม่เคยใส่ใจปล่อยให้มันผอมโซใครผ่านไปผ่านมามันก็เห่าด้วยความหิวเขาก็เอาไม้ไล่ตีสุดท้ายธุรกิจที่ว่ารุ่งเรืองกลับค่อยๆซบเซาบริวารที่เคยมีก็พากันลาออกหนีหายไปหมดแถมยังถูกโกงจนสิ้นเนื้อประดาตัวนี่แหละคือผลกรรมจากการไม่เกรงใจต่อชีวิตที่ต่ำต้อยกว่าดังนั้นการเลี้ยงหมาต้องเลี้ยงด้วยความเมตตาและยุติธรรมและความมั่งคงในชีวิตจะตามมาเองแต่ลูกหลานอย่าเพิ่งไปเหมาชมแต่เรื่องหมานะเพราะเรื่องของแมวนี่สิที่ลึกลับและมีกุศโลบายที่น่าอัศจรรย์ใจยิ่งกว่านั้นแมวไม่ใช่สัตว์ที่จะมายอมสิโรราบให้เราง่ายๆเหมือนหมาหรอกนะการเลี้ยงแมวให้ได้อานิสงส์นั้นต้องใช้ศาสตร์และศิลป์อีกระดับหนึ่งเลยทีเดียวอยากรู้ไหมล่ะว่าทำไมคนถึงบอกว่าแมวเป็นสัตว์นำโชคและทำไมการเลี้ยงแมวถึงต้องใช้ใจที่ละเอียดอ่อนกว่าปกติประเด็นนี้แหละที่ยายจะขยี้ให้ฟังในตอนต่อไปว่าด้วยเรื่องของแมวเทพและแมวอาถรรพ์แมวเทพเจ้าแห่งโชคลาภและการขัดเกลาจิตใจถ้าจะพูดถึงแมวเนี่ยนะลูกโบราณท่านไม่ได้มองว่าเป็นแค่สัตว์จับหนูหรอกนะแต่เขามองว่าแมวเป็นสัตว์ที่มีจิตวิญญาณสูงและมีความเป็นตัวของตัวเองอย่างยิ่งการที่ใครสักคนจะเลี้ยงแมวให้รอดและแมวยอมอยู่อย่างมีความสุขได้นั้นคนผู้นั้นต้องมีขันติหรือความอดทนสูงมากอานิสงส์ของการเลี้ยงแมวจึงเด่นชัดมากในเรื่องของการฝึกจิตให้มีความละเอียดอ่อนและการเรียกเงินเรียกทองเข้าบ้านลูกหลานเคยสังเกตไหมว่าแมวเป็นสัตว์ที่รักสะอาดและเจ้านายอย่างเราต้องเป็นฝ่ายรับใช้เขามากกว่าที่เขาจะมาปรนนิบัติเรากุศโลบายตรงนี้แหละที่คนโบราณท่านสอนไว้ว่าการเลี้ยงแมวคือการแก้เคล็ดสำหรับคนที่ถือตัวจัดเป็นคนอีโก้สูงหรือชอบเอาชนะการที่เราต้องยอมลดตัวลงมาโกยสิ่งปฏิกูลให้แมวคอยหาอาหารรสเลิศมาเอาใจสัตว์ที่บางทีก็เมินเรามันเป็นการฝึกการละวางตัวตนอย่างดีที่สุดเมื่อเราลดความถือดีลงได้จิตใจเราจะเปิดกว้างรับฟังคนอื่นมากขึ้นส่งผลให้การเจรจาพฤติกรรมทางธุรกิจหรือการค้าขายดีขึ้นตามไปด้วยอย่างไม่น่าเชื่ออานิสงส์ที่แรงที่สุดของการเลี้ยงแมวคือเมตตามหานิยมจ้ะใครที่เลี้ยงแมวด้วยความรักจริงๆผิวพรรณวรรณะจะดูผ่องใสขึ้นเพราะการอยู่ใกล้แมวที่มีความสุขพลังงานของความนิ่งและความสงบจากตัวแมวจะช่วยถ่ายเทมาสู่เจ้าของคนโบราณเชื่อว่าแมวมีสัมผัสพิเศษโดยการดึงดูดโชคลาภบ้านไหนที่แมวเข้ามาอยู่เองแล้วเราเลี้ยงดูอย่างดีท่านว่าบ้านนั้นกำลังจะมีลาภก้อนโตหรือถ้าแมวออกลูกในบ้านเรือนใดท่านให้ถือว่าเป็นนิมิตหมายแห่งความมั่งคั่งเพราะแมวจะไม่ยอมคลอดลูกในที่ที่พลังงานไม่ดีหรืออับโชคแต่ผลกรรมมันก็มีสองด้านนะลูกใครที่คิดจะเลี้ยงแมวเพียงเพื่อจะเอามาแก้เคล็ดเรียกหวยเรียกเบอร์แต่กลับปล่อยให้แมวหิวโซหรือกักขังเขาไว้ในกรงแคบๆเพราะกลัวบ้านสกปรกยายบอกเลยว่าผ
ลกรรมนี้จะสะท้อนกลับแรงมากแมวเป็นสัตว์ที่มีเจ้ากรรมนายเวรคุ้มครองสูงหากเราทำร้ายหรือเบียดเบียนเขาทรัพย์สินที่มีอยู่จะค่อยๆรั่วไหลออกไปเหมือนน้ำซึมเบาะทรายทำอะไรก็จะมีแต่เรื่องติดขัดมีคนคอยขัดลาบอยู่เสมอเพราะพลังงานความอาฆาตของแมวนั้นเหนียวแน่นและยาวนานกว่าหมามากนักเหตุที่แมวมีความอาฆาตสูงเพราะเขาเป็นสัตว์ที่จำแม่นและมีความเจ้าคิดเจ้าแค้นอยู่ในทีถ้าเราเลี้ยงเขาด้วยความตระหนี่เขาก็จะนำพาความขัดสนมาสู่เราด้วยกิริยาที่เขาสะท้อนออกมาการเลี้ยงแมวจึงเหมือนการทำทานกับเจ้ากรรมนายเวรที่มาในรูปแบบของสัตว์เลี้ยงถ้าเราทำให้เขาเย็นใจได้ชีวิตเราก็จะร่มเย็นเป็นสุขมีลาภลอยมาแบบไม่คาดฝันอยู่บ่อยครั้งแต่ลูกหลานเอ๋ยเรื่องของหมาแมวนี่มันไม่ได้จบแค่เรื่องโชคลาภนะมันยังมีเรื่องของสัญญากรรมที่ฝังอยู่ในสายเลือดและลักษณะของพวกมันด้วยรู้ไหมว่าทำไมคนโบราณถึงต้องมีตำราดูโฉลกสุนัขและแมวว่าตัวไหนเลี้ยงแล้วรวยตัวไหนเลี้ยงแล้วล่มจมเรื่องนี้ไม่ใช่เรื่องงมงายนะแต่มันเกี่ยวกับพลังงานที่สัตว์แต่ละตัวพกติดตัวมาตั้งแต่เกิดซึ่งในตอนต่อไปยายจะพาไปเจาะลึกเรื่องลักษณะมงคลและกาลกิณีที่ติดมากับตัวสัตว์ว่าถ้าเจอแบบนี้ต้องรับมืออย่างไรถึงจะเปลี่ยนร้ายให้กลายเป็นดีได้ตำราโฉลกสัตว์เลี้ยงและพลังงานที่มองไม่เห็นมาต่อกันที่เรื่องที่หลายคนถามยายบ่อยๆว่ายายจ๋าแล้วถ้าหนูไปเก็บหมาแมวพิการมาเลี้ยงล่ะจะเป็นกาลกิณีไหมฟังยายนะลูกในตำราโบราณน่ะเขามีการระบุลักษณะสัตว์มงคลไว้จริงเช่นแมววิเชียรมาศหมาที่มีถุงเท้าขาวสี่ข้างหรือหมาที่มีจุดแต้มที่กลางหน้าผากแต่กุศโลบายที่แท้จริงของบรรพบุรุษเราท่านไม่ได้ต้องการให้เราเลือกปฏิบัติกับสัตว์ที่ดูไม่สวยงามหรอกนะความจริงแล้วการที่เราเลี้ยงสัตว์ที่มีลักษณะไม่เป็นมงคลตามตำราหรือสัตว์ที่พิการเจ็บป่วยถูกทิ้งขว้างนั่นแหละคือการสร้างมหากุศลที่ยิ่งใหญ่ที่สุดอานิสงส์ของการเลี้ยงสัตว์ที่คนอื่นไม่เอาแล้วคือการสะเดาะเคราะห์ใหญ่ได้ดีกว่าการไปนอนในโลงศพซะอีกเพราะมันคือการยื้อชีวิตและให้โอกาสชีวิตที่หมดทางไปแล้วพลังของความกตัญญูจากสัตว์ที่เคยลำบากมาสิลูกมันแรงกว่าสัตว์ที่เกิดมาบนกองเงินกองทองหลายเท่าตัวนักคนโบราณท่านสอนเรื่องโฉลกไว้เพื่อให้เราเตรียมใจรับมือกับพลังงานต่างหากเช่นหมาที่ชอบหอนตอนกลางคืนโดยไม่มีสาเหตุหรือแมวที่ชอบคาบสัตว์ตายมาไว้บนหัวนอนท่านว่าพวกนี้เขากำลังส่งสัญญาณเตือนภัยบางอย่างหรือกำลังช่วยแบกรับเคราะห์กรรมแทนเจ้าของการที่เราไม่ขับไล่เขาแต่กลับมีเมตตาหาทางแก้ไขยิ่งทำให้เราได้แต้มบุญสูงขึ้นไปอีกเพราะเรากำลังเอาชนะสัญชาตญาณความกลัวและความรังเกียจด้วยความรักอานิสงส์ของการเลี้ยงสัตว์ที่ถูกชะตานั้นจะช่วยส่งเสริมในเรื่องอำนาจบารมีใครที่ทำธุรกิจและมีบริวารหมาแมวที่รักและเชื่อฟังอย่างดีจะส่งผลให้ลูกน้องในบริษัทซื่อสัตย์และทำงานถวายหัวเพราะพลังแห่งความเกรงใจและเมตตาที่เรามีต่อสัตว์มันจะแผ่ซ่านออกไปรอบตัวเรากลายเป็นเมตตามหานิยมที่ทำให้คนรอบข้างรู้สึกเกรงใจโดยที่เราไม่ต้องตะขอกหรือใช้อำนาจบังคับเลยแม้แต่น้อยแต่สิ่งที่น่ากลัวที่สุดในการเลี้ยงสัตว์ตามโฉลกคือการเลี้ยงเพื่อหวังผลพอเลี้ยงไปแล้วไม่รวยอย่างที่คิดไม่ถูกหวยเหมือนคนอื่นเขาแล้วก็เอาเขาไปปล่อยวัดหรือปล่อยตามข้างถนนผลกรรมนี้มันรุนแรงมหาศาลนะลูกเพราะมันเท่ากับเราได้ทำลายความเชื่อใจที่บริสุทธิ์ที่สุดไปเสียแล้วคนที่ทำแบบนี้ชีวิตมักจะประสบภาวะขึ้นสุดลงมิดคือจะมีช่วงที่รุ่งเรืองแต่จะตกต่ำอย่างรวดเร็วและไม่มีใครยื่นมือมาช่วยเพราะเราเคยทำลายชีวิตที่ฝากไว้กับเรามาแล้วยายอยากให้ลูกหลานมองว่าสัตว์ทุกตัวที่เข้ามาในชีวิตเราเขาคือบททดสอบบารมีตัวที่เลี้ยงง่ายก็คือของขวัญตัวที่เลี้ยงยากก็คือครูสอนธรรมะ
เมื่อไหร่ที่เราผ่านบททดสอบนี้ไปได้ชีวิตจะพบกับความอัศจรรย์ใจอย่างที่สุดโดยเฉพาะเรื่องของเจ้ากรรมนายเวรที่มาขอส่วนบุญในคราบสัตว์เลี้ยงซึ่งหลายคนอาจจะไม่เคยรู้เลยว่าบางทีหมาแมวในบ้านนั่นแหละที่กำลังรับเคราะห์แทนเราอยู่ในวินาทีที่พระศุกร์เข้าพระเสาร์แทรกเรื่องการรับเคราะห์แทนเนี่ยไม่ใช่เรื่องพูดเล่นนะลูกยายมีเรื่องจริงจะเล่าให้ฟังว่าทำไมบางบ้านถึงหมาตายติดต่อกันหลายตัวหรือแมวหายไปอย่างไร้ร่องรอยในช่วงที่เจ้าของกำลังจะดวงตกหนักๆประเด็นนี้แหละที่ยายจะขยี้ให้ฟังในตอนถัดไปว่าด้วยเรื่องสัตว์เลี้ยงผู้เสียสละกับการแบกรับกรรมแทนเจ้าของเตรียมใจฟังให้ดีนะเพราะเรื่องนี้จะทำให้ลูกหลานรักเขามากขึ้นกว่าเดิมอีกหลายเท่าสัตว์เลี้ยงผู้เสียสละกับการแบกรับเคราะห์กรรมแทนเจ้าของลูกหลานเคยสังเกตไหมว่าบางช่วงบางตอนในชีวิตที่เรากำลังดวงตกหนักๆหรือมีเกณฑ์จะประสบอุบัติเหตุร้ายแรงจู่ๆหมาที่เคยแข็งแรงกลับล้มป่วยกระทันหันหรือแมวที่เคยร่าเริงกลับมาตายจากเราไปอย่างไม่มีสาเหตุคนโบราณเขาไม่ได้มองว่าเป็นเรื่องบังเอิญที่น่าเศร้าเพียงอย่างเดียวหรอกนะแต่เขาเชื่อว่านั่นคือการรับเคราะห์แทนจ้ะสัตว์เลี้ยงที่ผูกพันกับเราด้วยใจที่บริสุทธิ์เขามีสัญชาตญาณพิเศษเขาสามารถสัมผัสได้ถึงพลังงานด้านลบหรือเงาดำที่กำลังจะคืบคลานเข้ามาหาเจ้าของเขาในทางธรรมท่านว่าไว้จิตของสัตว์ที่รักเจ้าของสุดหัวใจนั้นมีความเป็นหนึ่งเดียวกับเจ้าของสูงมากเมื่อชะตาชีวิตของเจ้าของถึงคราวคับขันพลังงานแห่งความกตัญญูและเมตตาที่เคยสร้างร่วมกันมาจะทำหน้าที่เป็นเกราะกำบังสัตว์พวกนี้เขาจะดึงเอาพลังงานด้านร้ายเหล่านั้นเข้าสู่ตัวเองแทนเพื่อให้เจ้าของที่มีบุญคุณต่อเขาได้อยู่รอดปลอดภัยยายเคยเห็นมากับตามีโยมคนหนึ่งกำลังจะเดินทางไกลแต่หมาที่เลี้ยงไว้กลับมาขวางหน้ารถแถมยังงับขากางเกงไม่ให้ไปสุดท้ายวันนั้นรถคันที่เขาควรจะไปเกิดอุบัติเหตุรุนแรงนี่แหละลูกคือการเตือนภัยและการรับเคราะห์แทนที่สัตว์ทำเพื่อเราอานิสงส์ของการที่สัตว์ยอมตายแทนเจ้าของหรือยอมล้มป่วยเพื่อตัดวิบากกรรมให้เรานั้นมันส่งผลให้เจ้าของได้มีโอกาสต่ออายุหรือเริ่มต้นชีวิตใหม่เพื่อสร้างบุญกุศลต่อไปดังนั้นเมื่อสัตว์เลี้ยงของเราจากไปในช่วงที่เรากำลังลำบากอย่าเอาแต่เสียใจจนกินไม่ได้นอนไม่หลับแต่ให้รู้เถิดว่าเขาได้ทำหน้าที่ทูตสวรรค์ปกป้องเราอย่างสมบูรณ์แล้วสิ่งที่เราควรทำคือการทำบุญอุทิศส่วนกุศลให้เขาอย่างยิ่งใหญ่เพื่อให้ดวงวิญญาณที่เสียสละนั้นได้ไปสู่ภพภูมิที่ดีขึ้นกว่าเดิมผลกรรมของคนที่รู้ว่าสัตว์ช่วยรับเคราะห์แล้วยิ่งทวีความเมตตาทำบุญให้เขาไม่ขาดสายจะยิ่งส่งเสริมให้คนผู้นั้นมีเทวดาคุ้มครองแรงขึ้นไปอีกเพราะใจที่กตัญญูต่อสัตว์นั้นมันเป็นใจที่สูงส่งแต่ยายขอเตือนไว้นะคนประเภทที่พอสัตว์ตายแทนหรือสัตว์ป่วยเพราะรับกรรมแทนแล้วกลับมองว่าเป็นเรื่องอัปมงคลเอาซากเขาไปทิ้งขว้างอย่างไร้เยื่อใยหรือบ่นด่าว่าเขาทำให้บ้านซวยคนประเภทนี้จะเจอวิบากกรรมที่หนักหนาสาหัสเพราะเป็นการทำลายน้ำใจของดวงวิญญาณที่รักเราที่สุดชีวิตจะเจอแต่ทางตันและไม่มีใครยื่นมือมาช่วยในยามคับขันจริงๆความเชื่อเรื่องการรับเคราะห์แทนนี้ยังรวมไปถึงการที่สัตว์เลี้ยงช่วยดึงสิ่งไม่ดีหรือคุณไสยมนต์ดำที่คนเขาปล่อยมาตามลมตามแล้งด้วยนะแมวโดยเฉพาะแมวดำเนี่ยเขาเก่งนักเรื่องการดูดซับพลังงานเน่าเสียในบ้านเรือนบ้านไหนที่มีแมวอยู่พลังงานจะลื่นไหลกว่าบ้านที่ไม่มีสัตว์เลี้ยงเพราะแมวเขาจะคอยนวดพลังงานในบ้านให้สมดุลอยู่เสมอแต่ลูกรู้ไหมว่าพลังของการเสียสละนี้มันไม่ได้จบแค่การตายแทนแต่มันยังส่งผลไปถึงเรื่องการเจรจาพฤติกรรมในโลกของวิญญาณที่คนเป็นอย่างเรามองไม่เห็นด้วยซึ่งตอนต่อไปยายจะเล่าถึงเรื่องที่น่าทึ่งกว่านั้นคือเรื่องของสัตว์เลี้ยงที่เป็นสื่อนำทางจิตในยามที่เรากำลังจะเข้าภวังค์หรือแม้แต่ในยามที่จิตใกล้จะหลุดออกจากร่างสื่อกลางจิตวิญญาณและความลี้ลับในนิมิตฝันต่อเนื่องจากเรื่องการรับเคราะห์นะลูก
สัตว์เลี้ยงไม่ได้ดูแลเราแค่ในตอนที่ตื่นอยู่เท่านั้นนะแต่ในยามที่เราหลับหรือยามที่จิตเราอ่อนแอสัตว์พวกนี้แหละที่เป็นองครักษ์ในโลกแห่งจิตวิญญาณลูกหลานเคยฝันเห็นหมาแมวที่ตายไปแล้วมาหาไหมหรือเคยรู้สึกเหมือนมีแมวมานอนขดอยู่บนแตงทั้งที่เขาสิ้นใจไปนานแล้วหรือเปล่านั่นไม่ใช่เรื่องน่ากลัวนะลูกแต่นั่นคือเขามาเพื่อคุ้มครองจิตของเราในยามที่ท่องเที่ยวไปในความฝันคนโบราณเชื่อว่าสัตว์ที่มีความผูกพันสูงจะทำหน้าที่เป็นเข็มทิศให้กับเจ้าของยามที่เราหลงทางในปัญหาชีวิตหรือยามที่เราตกอยู่ในภวังค์แห่งความทุกข์ดวงวิญญาณสัตว์เลี้ยงที่เรารักจะมาปรากฏในรูปแบบต่างๆเพื่อให้สติหรือชี้ทางออกอานิสงส์ของการเลี้ยงสัตว์ด้วยความเมตตาจะทำให้เราเป็นคนที่มีสัญชาตญาณเฉียบคมเหมือนสัตว์คือรู้ก่อนว่าอะไรดีอะไรร้ายลางสังหรณ์จะแม่นยำกว่าคนทั่วไปนี่คือของขวัญที่สัตว์เลี้ยงมอบให้กับเจ้าของที่ดูแลเขามาอย่างดีในทางกลับกันผลกรรมของคนที่ชอบแกล้งสัตว์ในยามที่มันหลับหรือคนที่มีจิตใจคับแคบต่อสัตว์ที่กำลังพักผ่อนจะส่งผลให้เป็นคนนอนไม่หลับจิตใจกระสับกระส่ายฝันร้ายบ่อยครั้งเพราะไปรบกวนพลังงานแห่งความสงบของชีวิตอื่นวิบากกรรมนี้จะทำให้ชีวิตมีแต่ความวุ่นวายหาความสงบสุขในใจได้ยากต่อให้มีเงินทองมากมายก่ายกองแต่นอนไม่หลับเพราะจิตใจคอยแต่จะระแวงมันก็ไร้ค่าใช่ไหมล่ะลูกนอกจากนี้สัตว์เลี้ยงยังเป็นสื่อกลางในการแก้กรรมกับบรรพบุรุษด้วยนะบางครั้งดวงวิญญาณของปู่ย่าตายายที่ยังเป็นห่วงลูกหลานหรือยังมีกรรมบางอย่างที่ต้องชดใช้อาจจะมาอุบัติเป็นสัตว์เลี้ยงในบ้านเพื่อคอยอยู่ใกล้ชิดและรับส่วนบุญส่วนกุศลที่เราทำส่งไปให้การที่เราดูแลหมาแมวในบ้านให้ดีจึงเท่ากับเราได้ดูแลญาติในมิติหนึ่งด้วยอานิสงส์นี้จะส่งผลให้ครอบครัวมีความร่มเย็นเป็นสุขลูกหลานกตัญญูเชิดชูวงศ์ตระกูลแต่อย่าเพิ่งชะล่าใจไปนะลูกเพราะเรื่องของสัตว์เลี้ยงกับกรรมมันมีรายละเอียดที่ลึกไปถึงเรื่องการฆ่าและการเบียดเบียนโดยไม่ตั้งใจด้วยเดี๋ยวยายจะบอกให้ว่าบางทีการที่เราซื้อสัตว์เลี้ยงมาผิดที่ผิดทางหรือการไปสนับสนุนวงจรการทารุณสัตว์โดยไม่รู้ตัวมันก็ส่งผลต่อดวงชะตาเราได้อย่างน่าตกใจเดี๋ยวในตอนหน้ายายจะขยี้เรื่องวงจรกรรมจากการซื้อขายชีวิตและวิธีแก้เคล็ดสำหรับคนที่เคยหลงผิดทำกรรมเกี่ยวกับสัตว์เลี้ยงมามากให้ตั้งใจฟังให้ดีนะเพราะนี่คือการล้างไพ่ชีวิตให้กลับมารุ่งเรืองได้อีกครั้งลูกหลานเอ๋ยในยุคสมัยนี้เราอยากได้หมาสวยๆแมวแพงๆมาเลี้ยงเราก็แค่กำเงินไปซื้อใช่ไหมคะแต่ในสายตาของคนโบราณและการมองผ่านแว่นของกฎแห่งกรรมการซื้อขายชีวิตมันมีความซับซ้อนกว่านั้นมากนักยายไม่ได้บอกว่าการซื้อสัตว์มาเลี้ยงเป็นเรื่องผิดบาปคอขาดบาดตายนะแต่ยายอยากให้มองไปถึงต้นทางของชีวิตเหล่านั้นถ้าเราไปสนับสนุนร้านค้าหรือโรงเพาะพันธุ์ที่ทารุณแม่พันธุ์พ่อพันธุ์ปล่อยให้เขากินอยู่อย่างอดอยากเพียงเพื่อจะรีดเอาลูกมาขายให้เรากินกำไรพลังงานความทุกข์ระทมเหล่านั้นมันจะติดมากับตัวลูกสัตว์ด้วยลูกลองคิดดูนะชีวิตหนึ่งเกิดมาท่ามกลางความเครียดความหวาดกลัวและความเศร้าโศกจากการถูกพรากอกแม่ก่อนเวลาอันควรพลังงานเหล่านี้มันเป็นพลังงานลบที่ติดตัวมาเมื่อเรานำเขาเข้ามาในบ้านหากเราเลี้ยงดูเขาไม่ดีพอหรือเลี้ยงด้วยความหลงในรูปโฉมเพียงชั่วครั้งชั่วคราวพลังงานลบเหล่านั้นจะส่งผลให้เจ้าของบ้านเริ่มมีอาการหงุดหงิดง่ายครอบครัวเริ่มทะเลาะเบาะแว้งหรือมีเรื่องให้เสียเงินเสียทองเกี่ยวกับสุขภาพของสัตว์เลี้ยงแบบไม่จบไม่สิ้นนี่แหละคือผลกรรมจากการที่เราไปส่งเสริมวงจรที่ขาดเมตตาธรรมอานิสงส์ของการไถ่ชีวิตจึงถือเป็นบุญใหญ่มากใครที่เคยไปซื้อสัตว์มาแล้วรู้สึกว่าช่วงนั้นชีวิตติดขัดยายแนะนำให้ทำบุญชดเชยด้วยการไปช่วยเหลือกองทุนสัตว์ป่วยหรือไปรับอุปการะสัตว์ที่ไม่มีใครเอาแล้วมาดูแลเพิ่มสักตัวหนึ่ง
การทำแบบนี้คือการแก้เคล็ดและเป็นการล้างรอยด่างในใจที่ไปสนับสนุนวงจรการค้าชีวิตความเมตตาที่เรามีต่อสัตว์ที่ไม่มีมูลค่าทางการตลาดเลยนี่แหละที่จะไปล้างอาถรรพ์เหล่านั้นทำให้การงานที่เคยฝืดเคืองเริ่มคล่องตัวขึ้นมีช่องทางทำมาหากินใหม่ๆเข้ามาแบบคาดไม่ถึงแต่อย่าลืมนะลูกผลกรรมของคนที่เลี้ยงสัตว์ไว้อวดบารมีหรือเลี้ยงเพื่อโชว์ฐานะโดยที่ไม่ได้มีความผูกพันทางใจจริงๆเมื่อสัตว์เหล่านั้นหมดประโยชน์หรือเริ่มแก่ตัวลงแล้วถูกทิ้งขว้างวิบากกรรมนี้จะส่งผลให้คนผู้นั้นเป็นคนที่มีชื่อเสียงจอมปลอมคือภายนอกอาจจะดูดีมีฐานะแต่ภายในกลับกลวงโบมีหนี้สินล้นพ้นตัวหรือถูกคนรอบข้างนินทาว่าร้ายอยู่ตลอดเวลาเพราะใจของเรามันไม่แท้จริงต่อชีวิตที่อยู่ตรงหน้าความไม่จริงใจนั้นมันจึงสะท้อนกลับมาสู่ชีวิตเราเองแล้วเรื่องการเจ็บไข้ได้ป่วยของสัตว์เลี้ยงนี่ก็สำคัญนะจ๊ะบางคนบอกว่าสัตว์พูดไม่ได้หรอกไม่ต้องพาไปหาหมอก็ได้มั้งปล่อยไปตามกรรมการทำแบบนั้นคือการสร้างกรรมใหม่ที่ชื่อว่าการเบียดเบียนด้วยการนิ่งดูดได้ซึ่งจะส่งผลให้เราเจ็บป่วยแล้วหมอหาโรคไม่เจอหรือมีอาการป่วยเรื้อรังที่รักษายากเพราะเราเคยละเลยความเจ็บปวดของชีวิตที่เขาพึ่งพาเราเพียงคนเดียวแต่ถ้าเราดูแลเขาจนถึงที่สุดด้วยใจที่เปี่ยมสุขอานิสงส์นี้จะส่งผลให้เราเป็นคนที่มีอายุยืนยาวมีสุขภาพพลานามัยที่แข็งแรงอย่างน่าอัศจรรย์พูดถึงเรื่องสุขภาพและการดูแลกันจนถึงวาระสุดท้ายมันก็นำไปสู่เรื่องที่คนเป็นเจ้าของสัตว์เลี้ยงมักจะหวาดกลัวที่สุดนั่นคือการจากลาลูกหลานรู้ไหมว่าวินาทีที่สัตว์เลี้ยงจะสิ้นลมนั้นเขามีการฝากฝังบางอย่างไว้กับเจ้าของด้วยและถ้าเราทำถูกวิธีมันจะกลายเป็นการเปลี่ยนภพภูมิครั้งใหญ่ของทั้งคนและสัตว์ประเด็นนี้แหละที่ยายจะขยี้ให้ฟังในตอนต่อไปว่าด้วยเรื่องลมหายใจสุดท้ายกับการส่งดวงวิญญาณสี่ขาไปสู่ภพภูมิที่สูงขึ้นวาระสุดท้ายและการส่งดวงวิญญาณสู่สุขติภูมิขยับเข้ามาใกล้ๆอีกนิดนะลูกเรื่องนี้มันอาจจะเศร้าแต่มันสวยงามที่สุดถ้าเราเข้าใจหัวใจของมันวาระสุดท้ายของหมาแมวที่รักเรามาทั้งชีวิตนั้นมันคือช่วงเวลาที่อานิสงส์ความดีทั้งหมดจะถูกรวบรวมมาไว้ที่นี่ยายจะบอกให้ว่าการที่เราอยู่เคียงข้างเขาในลมหายใจสุดท้ายไม่ใช่แค่การแสดงความรักนะจ๊ะแต่มันคือการถอนสัญญากรรมที่ผูกพันกันมาให้สิ้นสุดลงอย่างสงบที่สุดคนโบราณท่านสอนว่าในยามที่สัตว์เลี้ยงกำลังจะจากไปให้เรากระซิบข้างหูเขาด้วยคำพูดที่อ่อนโยนบอกให้เขาไม่ต้องเป็นห่วงเราบอกให้เขานึกถึงความดีและความสุขที่เคยทำร่วมกันมาการทำแบบนี้คือการช่วยยกระดับจิตของสัตว์จากเดรัจฉานภูมิให้สูงขึ้นได้นะลูกสัตว์ที่มีจิตผูกพันกับมนุษย์ที่ใจบุญในนาทีสุดท้ายเขาสามารถจุติไปเป็นเทวดาชั้นจตุมหาราชิกาเพื่อรอเวลาลับมาเกิดเป็นมนุษย์ได้เลยทีเดียวและถ้าเราส่งเขาได้ถึงฝั่งขนาดนั้นอานิสงส์จะสะท้อนกลับมาให้เราเป็นคนที่มีสติสัมปชัญญะดีเยี่ยมไม่เป็นโรคหลงลืมในยามแก่และจะมีคนคอยประคับประคองเราในยามที่เราใกล้จะหมดลมเช่นกันแต่ผลกรรมมันก็น่ากลัวสำหรับคนที่ใจยักษ์ใจมารยายเคยเห็นบางคนเห็นหมาแมวแก่แล้วเป็นภาระก็เอาไปปล่อยทิ้งให้เขาตายโดดเดี่ยวข้างถนนหรือหนักกว่านั้นคือการสั่งฆ่าเพื่อตัดรำคาญยายขอเตือนด้วยความหวังดีเลยนะลูกว่ากรรมนี้แรงนักใครที่ทอดทิ้งสัตว์ในยามที่เขาช่วยตัวเองไม่ได้วิบากกรรมจะส่งผลให้ในยามแก่ชราต้องถูกลูกหลานทอดทิ้งหรือต้องไปใช้ชีวิตในบั้นปลายอย่างโดดเดี่ยวอ้างว้างในที่ที่ไม่คุ้นเคยเงินทองที่มีก็ช่วยอะไรไม่ได้เพราะไม่มีความรักมารองรับใจเหมือนที่เคยทำไว้กับสัตว์
อานิสงส์ของการจัดพิธีศพหรือการทำบุญอุทิศส่วนกุศลให้สัตว์เลี้ยงหลังจากเขาตายไปแล้วก็ไม่ใช่เรื่องไร้สาระนะลูกมันคือการต่อยอดบุญให้เขาการที่เรานำเงินไปบริจาคซื้อโลงศพไร้ญาติหรือถวายสังฆทานแล้วระบุชื่อให้สัตว์เลี้ยงตัวนั้นๆพลังบุญจะส่งไปถึงดวงวิญญาณของเขาให้ได้รับความสุขสบายในสัมปรายภพและที่สำคัญพลังบุญนั้นจะย้อนกลับมาเปิดทางให้เราทำกิจการงานใดๆก็มักจะมีผู้ใหญ่เอ็นดูคอยช่วยเหลือค้ำชูอยู่เสมอเพราะใจเรามันกว้างขวางพอที่จะเผื่อแผ่บุญให้แม้กระทั่งสัตว์เดรัจฉานลูกหลานจำไว้นะการจากลาไม่ใช่จุดสุดแต่มันคือการเปลี่ยนสถานะจากเพื่อนร่วมโลกมาเป็นเทวดาประจำตัวสัตว์ที่รักเรามากเขาจะไม่ไปไหนไกลหรอกลูกเขาจะวนเวียนคุ้มครองเราอยู่ในรูปแบบของพลังงานหรือบางตัวที่บารมีถึงเขาก็จะกลับมาเกิดเป็นลูกหลานในไส้เราจริงๆเพื่อตอบแทนบุญคุณที่เลี้ยงดูเขามานี่แหละคือความลับของสังสารวัฏที่น่าทึ่งที่สุดแต่อย่าเพิ่งด่วนสรุปไปว่าเรื่องของสัตว์เลี้ยงมีแค่เรื่องในบ้านนะจ๊ะเพราะในโลกกว้างภายนอกยังมีสัตว์เจ้าที่และหมาแมวอาถรรพ์ที่อยู่ตามวัดวาอารามหรือสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ซึ่งถ้าเราไปล่วงเกินเขาละก็ผลกรรมมันจะตามมาทวงคืนรวดเร็วปานสายฟ้าแลบเลยทีเดียวตอนหน้ายายจะพาออกนอกบ้านไปดูเรื่องกรรมจากสัตว์สาธารณะและการลบหลู่เจ้าที่สี่ขาฟังให้ดีนะลูกเรื่องนี้คนโดนดีกันมาเยอะแล้วกรรมจากสัตว์สาธารณะแล้วการลบหลู่เจ้าที่สีขาลูกหลานเอ๋ยเคยสังเกตไหมว่าตามวัดวาอารามหรือศาลเจ้าเก่าแก่มักจะมีหมาเจ้าถิ่นหรือแมวเจ้าที่นอนนิ่งๆคอยมองคนที่เดินผ่านไปมาด้วยสายตาแปลกๆคนโบราณท่านสอนนักสอนหนาว่าอย่าไปเตะไปตีหรือแม้แต่จะไปด่าทอสัตว์พวกนี้เชียวนะเพราะสัตว์ที่อาศัยอยู่ในเขตธรณีสงฆ์หรือสถานที่ศักดิ์สิทธิ์มักจะมีเทวดาหรือสัมภเวสีที่คอยดูแลสถานที่นั้นๆคุ้มครองอยู่การที่เราไปรังแกเขาเท่ากับเราไปลบหลู่เจ้าที่เจ้าทางโดยตรงเลยทีเดียวอานิสงส์ของการแบ่งปันเศษอาหารหรือเมตตาต่อสัตว์จรจัดตามวัดวาอารามนั้นแรงมากนะลูกใครที่ชีวิตกำลังติดขัดเรื่องคดีความหรือมีปัญหากับผู้ใหญ่ในที่ทำงานยายแนะนำให้ลองหาเวลาไปเลี้ยงอาหารหมาจรแมวจรตามวัดดูการทำแบบนี้คือการเปิดทางบุญในระดับสาธารณะเมื่อเราเมตตาต่อสัตว์ที่ไม่มีเจ้าของเทวดาที่รักษาที่นั่นจะอำนวยพรให้เรามีคนเมตตาอุปถัมภ์ไปอยู่ที่ไหนก็จะไม่ตกอับเพราะเราได้แสดงน้ำใจต่อบริวารของท่านแต่ในทางกลับกันผลกรรมของคนที่ชอบขับรถชนหมาชนแมวแล้วหนีหรือคนที่เห็นสัตว์จรจัดมาขี้หน้าบ้านแล้วเอาปืนลมไปยิงหรือเอาน้ำร้อนไปราดยายบอกเลยว่าวิบากกรรมนี้จะส่งผลให้ครอบครัวหาความสงบสุขไม่ได้มักจะมีเรื่องร้อนที่อยู่ต้องย้ายบ้านหนีหรือมีคนมาสร้างความเดือดร้อนให้ถึงหัวบันไดบ้านไม่เว้นแต่ละวันเหมือนกับที่เราไปทำความร้อนรุ่มให้สัตว์ที่เขาไม่มีที่ไปนั่นแหละลูกกรรมมันสะท้อนกลับมาในรูปแบบของความไม่มั่นคงในที่อยู่อาศัยยิ่งถ้าเป็นสัตว์ที่อาศัยอยู่ในที่แรงๆอย่างป่าช้าหรือใต้ต้นไม้ใหญ่ที่เขามีศาลตั้งอยู่สัตว์พวกนี้บางตัวไม่ใช่สัตว์ธรรมดาแต่เป็นบริวารของเจ้าป่าเจ้าเขาใครไปลองดีเข้าแล้วก็มักจะมีอันเป็นไปภายใน3 วัน 7 วันบางคนอยู่ดีๆก็เจ็บป่วยหาสาเหตุไม่ได้หรือฝันเห็นเงาดำมาทวงถามชีวิตนี่คือผลจากการล่วงเกินชีวิตที่อยู่ภายใต้การดูแลของสิ่งศักดิ์สิทธิ์ยายเคยเห็นคนแถวบ้านไปแกล้งแมววัดที่ชอบนอนบนศาลา
ไม่นานนักเขาก็ประสบอุบัติเหตุทางรถยนต์จนเดินไม่ได้ไปหลายเดือนนี่แหละคือการเตือนจากสิ่งที่เรามองไม่เห็นแต่อานิสงส์ของการเป็นเจ้าภาพดูแลสัตว์ป่วยอนาถาตามมูลนิธิหรือการช่วยชีวิตสัตว์ที่กำลังจะถูกกำจัดก็เปรียบเสมือนการต่อชะตาชีวิตให้ตัวเองใครที่ดวงถึงคาดหรือมีเคราะห์หนักการช่วยชีวิตสัตว์สาธารณะเหล่านี้จะช่วยผ่อนหนักให้เป็นเบาจากที่จะต้องเสียชีวิตก็อาจจะเหลือแค่เจ็บตัวเล็กน้อยเพราะเราได้ให้ชีวิตใหม่แก่สัตว์ที่สิ้นหวังไปแล้วพลังของความรอดพ้นนี้จะกลายเป็นเกราะคุ้มครองเราจากอุบัติภัยทั้งปวงแต่ลูกหลานรู้ไหมว่านอกจากสัตว์ที่เดินอยู่บนดินแล้วยังมีเรื่องของแมวผีแล้วหมาดำที่คนโบราณเชื่อว่าเป็นผู้นำสารจากยมโลกด้วยเรื่องนี้ไม่ใช่เรื่องเล่าเขย่าวขวัญนะแต่มันมีกุศโลบายที่เกี่ยวกับศีลธรรมของคนเป็นเจ้าของแฝงอยู่ตอนหน้ายายจะขยี้เรื่องอาถรรพ์แมวดำข้ามศพแล้วหมาดำนำทางวิญญาณว่าแท้จริงแล้วมันคือสัญญาณเตือนอะไรจากเบื้องบนกันแน่อาถรรพ์ผู้นำศาสตร์และนิมิตหมายแห่งความตายขยับเข้ามาฟังใกล้ๆนะลูกเรื่องนี้อาจจะฟังดูน่าขนลุกสักหน่อยแต่ยายอยากให้ฟังด้วยสติแมวดำข้ามศพหรือเสียงหมาหอนรับกันเป็นทอดๆในตอนกลางคืนเนี้ยคนโบราณเขาถือว่าเป็นลางบอกเหตุที่ข้ามภพข้ามชาติมาเลยนะเขาว่ากันว่าแมวดำที่มีตาสีเหลืองนวล นั้นมีพลังในการเชื่อมต่อระหว่างโลกคนเป็นและโลกคนตายการที่เขาไปปรากฏตัวในงานศพหรือกระโดดข้ามโลงศพมันคือการกระตุ้นพลังงานไอเย็นของดวงวิญญาณที่ยังไม่ยอมไปผุดไปเกิดแต่ในทางกุศโลบายยายมองว่านี่คือการเตือนให้คนเป็นมีสติและไม่ประมาทในความตายสัตว์พวกนี้เขามีสัมผัสที่ไวต่อกลิ่นอายของความดับสูญอานิสงส์ของคนที่เข้าใจและไม่หวาดกลัวต่อลางบอกเหตุเหล่านี้แต่กลับใช้มันเป็นเครื่องเตือนใจให้เร่งสร้างความดีจะส่งผลให้เป็นคนที่มีญาณอย่างรู้หรือมีสัมผัสพิเศษที่ช่วยให้รอดพ้นจากภัยพิบัติได้ล่วงหน้าเหมือนกับสัตว์ที่รู้ตัวก่อนแผ่นดินจะไหวหรือน้ำจะท่วมนั่นแหละลูกส่วนเรื่องหมาดำที่ชอบมานั่งมองหน้าเรานานๆหรือหมาที่ชอบขุดดินในที่ที่ไม่ควรขุดโบราณท่านว่าเขากำลังส่งสัญญาณถึงเจ้ากรรมนายเวรที่กำลังจะมาทวงหนี้ผลกรรมของคนที่เห็นสัญญาณเหล่านี้แล้วกลับไปทุบตีสัตว์เพราะคิดว่ามันเป็นตัวการลกินีจะยิ่งเป็นการเพิ่มแรงอาฆาตให้กับกรรมเก่าที่มีอยู่เดิมชีวิตจะยิ่งดิ่งลงเหวแต่ถ้าเราเปลี่ยนจากการด่าทอมาเป็นการทำบุญสวดมนต์และแบ่งเมตตาให้สัตว์เหล่านั้นพลังงานร้ายจะถูกเปลี่ยนเป็นพลังงานดีทันทียายจะบอกความลับให้อย่างหนึ่งนะลูกสัตว์ที่มีสีดำล้วนทั้งตัวเนี่ยไม่ว่าจะเป็นหมาหรือแมวแท้จริงแล้วเขาคือเครื่องดูดซับเคราะห์ชั้นดีเลยล่ะใครที่เลี้ยงหมาดำแมวดำด้วยความรักอานิสงส์จะส่งผลให้คุณเป็นคนที่แคล้วคลาดจากคุณไสยและมนต์ดำเพราะสีดำของเขาจะทำหน้าที่เหมือนเกราะสะท้อนพลังงานลบออกไปจากบ้านเรือนคนที่คิดร้ายกับคุณจะแพ้ภัยตัวเองไปในที่สุดแต่สิ่งที่น่ากลัวที่สุดคือกรรมจากการฆ่าสัตว์ดำเพื่อทำพิธีกรรมยายขอสาปแช่งเลยว่าใครที่ทำแบบนี้จะหาความเจริญไม่ได้ไป7 ชั่วโคตรเพราะสัตว์เหล่านี้มีพลังจิตที่แรงกล้ากว่าสัตว์สีอื่นๆการดับลมหายใจเขาด้วยความโมหะหรือเพื่อความเชื่อที่ผิดจะทำให้ดวงวิญญาณนั้นกลายเป็นสัมภเวสีอาฆาตที่เกาะติดตัวเราไปทุกที่เห็นไหมว่าสัตว์เลี้ยงแต่ละตัวสีสันแต่ละอย่างมันมีความหมายแฝงอยู่ทั้งนั้นแต่สิ่งที่สำคัญกว่าสีผิวหรือสายพันธุ์
คือหัวใจของคนเลี้ยงที่ต้องประคับประคองกันไปจนวันสุดท้าย และเมื่อพูดถึงวันสุดท้าย ลูกเคยสงสัยไหมว่าหลังจากที่เราตายไปแล้ว สัตว์ที่เราเคยเลี้ยงเขาจะไปรอเราอยู่ที่ไหน แล้วเราจะกลับมาเจอกันได้อีกไหมในชาติหน้า ประเด็นนี้แหละที่ยายจะขยี้ให้ฟังในตอนต่อไป ว่าด้วยเรื่องสะพานสายรุ้งและการพบกันในภพหน้า เตรียมผ้าเช็ดหน้าไว้ซับน้ำตาด้วยนะลูก เพราะมันเป็นเรื่องที่ตื้นตันใจที่สุดสะพานสายรุ้งและพันธสัญญาแห่งการรอคอยลูกหลานเอ๋ยเคยสงสัยกันไหมว่าเวลาที่หมาแมวสุดที่รักของเราจากโลกนี้ไปแล้วจิตวิญญาณที่แสนบริสุทธิ์ของเขาจะเตลิดเปิดเปิงไปที่ไหนโบราณท่านไม่ได้บอกไว้เป็นชื่อสถานที่ชัดเจนหรอกนะแต่มันมีความเชื่อลึกๆที่สืบต่อกันมาว่าสัตว์ที่มีใจผูกพันกับเจ้าของอย่างแรงกล้านั้นเขาจะมีที่พักพิงพิเศษที่รอคอยการกลับมาพบกันอีกครั้งใหญ่เรียกมันว่าสะพานแห่งความคิดถึงที่เชื่อมระหว่างโลกคนเป็นและภพภูมิที่เขากำลังจะไปในทางธรรมท่านว่าไว้ว่าจิตของสัตว์เดรัจฉานนั้นมีกิเลสน้อยกว่ามนุษย์สิ่งเดียวที่เขายึดเหนี่ยวไว้คือความกตัญญูและความรักที่มีต่อผู้ให้ข้าวให้น้ำเมื่อเขาตายไปจิตที่เต็มไปด้วยความรักนี้จะยังไม่ดับสูญไปในทันทีแต่อานิสงส์แห่งความภักดีจะประคองจิตเขาไปอยู่ในภพภูมิที่สงบเยือกเย็นเพื่อรอคอยดวงจิตของเจ้าของในวันที่ต้องเดินทางผ่านเส้นทางเดียวกันการที่ลูกหลานฝันเห็นเขามาหาด้วยท่าทางร่าเริงแข็งแรงกว่าตอนที่เขายังอยู่นั่นคือสัญญาณบอกว่าเขาไปอยู่ในที่ที่ดีแล้วและเขากำลังส่งใจมาบอกว่าขอบคุณที่ดูแลกันมาอานิสงส์ของเจ้าของที่หมั่นอุทิศส่วนกุศลให้สัตว์ที่ตายไปแล้วนั้นแรงมากนะลูกเพราะมันเป็นการส่งเสบียงบุญให้เขาได้ข้ามพ้นจากภาวะสัตว์ไปสู่ภพภูมิที่สูงขึ้นได้เร็วขึ้นใครที่ทำบุญให้หมาแมวที่ตายไปแล้วอย่างสม่ำเสมอจะส่งผลให้ชีวิตในปัจจุบันเป็นคนที่มีความจำดีและมักจะมีโชคลาภลอยมาหาในยามที่คิดถึงสัตว์เลี้ยงตัวนั้นๆเพราะดวงวิญญาณที่ได้รับบุญจากเราเขาจะคอยอำนวยพรและช่วยเปิดทางสว่างให้เราเป็นการตอบแทนแต่วิบากกรรมมันก็น่าสลดใจสำหรับคนที่ฆ่าแกล้งหรือทำร้ายสัตว์จนตายด้วยความสะใจวิบากกรรมนี้จะสร้างกำแพงหมอกขึ้นมาบดบังจิตใจยามที่เราใกล้จะสิ้นลมหาไม่เห็นทางสว่างเห็นแต่ภาพของสัตว์ที่ถูกเราทำร้ายมาทวงถามชีวิตความทุกข์ทรมานที่เคยทำไว้กับเขาจะย้อนกลับมาบีบคั้นใจเราเองในวินาทีสุดท้ายชีวิตจะหาความสงบเย็นไม่ได้เลยทั้งในโลกนี้และโลกหน้าลูกรู้ไหมว่าความผูกพันที่บริสุทธิ์ระหว่างคนกับสัตว์นั้นมันสามารถดึงดูดให้เรากลับมาเจอกันได้อีกในรูปแบบที่คาดไม่ถึงบางตัวอาจจะกลับมาเป็นสัตว์เลี้ยงตัวใหม่ที่มีนิสัยใจคอเหมือนตัวเดิมเป๊กหรือบางตัวที่มีบารมีสูงขึ้นจากการได้รับบุญที่เราทำส่งไปให้บ่อยๆเขาอาจจะจุติมาเกิดเป็นสมาชิกในครอบครัวของเราจริงๆเพื่อมาตอบแทนบุญคุณในฐานะมนุษย์นี่คือเรื่องจริงที่ยายเคยเห็นมาหลายบ้านแล้วนะจ๊ะความผาสุกในใจจากการได้ทำบุญให้สัตว์นี่แหละคือพลังงานที่ยิ่งใหญ่ที่สุดที่จะช่วยเยียวยาบาดแผลของการจากลาได้และเมื่อเราเข้าใจเรื่องการพบกันใหม่แล้วเราต้องกลับมามองเรื่องปัจจุบันด้วยนะเพราะมีอีกหนึ่งประเด็นที่คนมักจะทำผิดกันบ่อยๆคือเรื่องของคำสาปและการผูกพยาบาทกับสัตว์ซึ่งตอนต่อไปยายจะพาไปขยี้เรื่องวาจาสิทธิ์กับผลกรรมที่ผูกพันข้ามชาติใครชอบด่าหมาแช่งแมวต้องฟังให้ดีเชียวละจ้ะวาจาสิทธิ์และผลกรรมจากการสาปแช่งสัตว์เลี้ยงมาฟังยายต่อทางนี้ลูกเรื่องปากเรื่องคำนี่สำคัญไม่แพ้การกระทำเลยนะจ๊ะคนโบราณท่านเตือนไว้หนักหนาว่าอย่าได้ปากเสียกับสัตว์
โดยเฉพาะสัตว์เลี้ยงในบ้านที่เขารักและซื่อสัตย์กับเราบางคนเวลาโกรธที่หมามาขี้ใส่บ้านหรือแมวมาคาบปลาทูไปกินก็ชอบด่าแช่งด้วยถ้อยคำรุนแรงเช่นขอให้มึงไปตายซะหรือเกิดชาติหน้าขออย่าได้เจอกันอีกเลยลูกรู้ไหมว่าคำพูดพวกนี้มันมีพลังงานและมันสามารถกลายเป็นสัญญากรรมที่ผูกมัดเราไว้ได้อย่างน่ากลัวอานิสงส์ของคนที่มีวาจาเมตตาพูดจาไพเราะกับสัตว์เลี้ยงแม้ในยามที่เขาทำผิดจะส่งผลให้คนผู้นั้นเป็นคนที่มีวาจาศักดิ์สิทธิ์พูดอะไรคนก็เชื่อถือมีเสน่ห์ที่ริมฝีปากไปเจรจาพฤติกรรมอะไรก็ประสบความสำเร็จเพราะใจที่ร่มเย็นมันสื่อออกมาทางคำพูดขนาดสัตว์ที่ฟังภาษาคนไม่รู้เรื่องเขายังรับรู้ได้ถึงความเมตตาแล้วมนุษย์ด้วยกันจะไปไหนเสียละลุกพลังนี้จะช่วยส่งเสริมให้หน้าที่การงานราบรื่นมีคนคอยสนับสนุนอยู่ตลอดเวลาแต่ผลกรรมของคนที่ชอบด่าแช่งสัตว์นั้นรุนแรงนักวิบากกรรมจะส่งผลให้เป็นคนที่มีปากเป็นพิษคือพูดอะไรออกไปคนก็มักจะเข้าใจผิดหรือคำพูดเราไปสร้างศัตรูโดยไม่ตั้งใจที่สำคัญคือคำสาปแช่งที่เรามีต่อสัตว์มันจะย้อนกลับมาหาเราในวันที่เราตกต่ำที่สุดเหมือนกับที่เราเคยผลักไสไล่ส่งชีวิตที่เขาพึ่งพาเราด้วยคำพูดใจดำชีวิตจะเจอแต่คำติฉินนินทาและถูกใส่ร้ายป้ายสีอยู่เป็นนิดยิ่งถ้าไปสาบานอะไรไว้กับสัตว์เช่นถ้ามึงหายป่วยกูจะเลี้ยงมึงอย่างดีไปตลอดชีวิตแต่พอเขาหายแล้วกลับหลงลืมทิ้งขว้างนี่คือการเสียสัตว์กับชีวิตผลกรรมจะทำให้ชีวิตทำอะไรก็ไม่ขึ้นหยิบจับอะไรก็เป็นเงินเป็นทองยากเพราะเราได้ทำลายความเชื่อถือในระดับจิตวิญญาณไปแล้วสัตว์เขาไม่ทวงถามเราด้วยคำพูดหรอกนะลูกแต่กฎแห่งกรรมเขาจดบันทึกไว้ทุกการกระทำยายอยากให้ลูกหลานฝึกใช้คำอวยพรแทนการด่าทอเวลาหมาแมวทำเลอะเทอะให้บอกเขาว่าไม่เป็นไรนะลูกวันหลังอย่าทำอีกนะขอให้เจ้าเป็นเด็กดีมีความสุขพลังบวกจากคำพูดพวกนี้จะช่วยปรับพฤติกรรมสัตว์ให้ดีขึ้นได้อย่างน่าอัศจรรย์และมันยังเป็นการสั่งสมบุญบารมีให้ตัวเราเองด้วยนะใครที่ทำได้แบบนี้ชีวิตจะมีแต่ความสิริมงคลเดินไปไหนก็มีแต่คนอยากเข้าใกล้เหมือนมีรัศมีแห่งความใจดีแผ่ออกมาตลอดเวลาแต่ลูกหลานเอ๋ยเรื่องของสัตว์เลี้ยงมันยังมีมุมมืดที่เกี่ยวกับการทำคุณไสยหรือการใช้สัตว์เป็นเครื่องมือในทางที่ผิดด้วยนะรู้ไหมว่าทำไมคนโบราณถึงกลัวการที่มีคนเอาแมวมาไว้หน้าบ้านคนอื่นหรือการที่มีหมาดำมาตายขวางประตูบ้านประเด็นนี้แหละที่ยายจะขยี้ให้ฟังในตอนถัดไปว่าด้วยเรื่องสัตว์เลี้ยงกับศาสตร์ลี้ลับและการป้องกันตัวจากพลังงานมืดฟังไว้เป็นความรู้เพื่อคุ้มครองตัวเองและสัตว์ที่เรารักนะลูกสัตว์เลี้ยงกับศาสตร์ลี้ลับและการป้องกันตัวจากพลังงานมืดขยับมาใกล้ๆยายหน่อยลูกเรื่องนี้มันเป็นเรื่องของศาสตร์มืดที่คนโบราณเขาถือกันนักหนาลูกหลานเคยสงสัยไหมว่าทำไมหมาถึงหอนในที่ที่ไม่มีใครอยู่หรือทำไมแมวถึงจ้องมองไปที่มุมมืดของห้องแล้วทำขนลุกชันนั่นไม่ใช่แค่เรื่องบังเอิญหรอกนะแต่มันคือการที่สัตว์เขามีจักษุพิเศษที่มองเห็นคลื่นพลังงานที่ตาคนมองไม่เห็นในทางไสยศาสตร์แขนงโบราณสัตว์เลี้ยงโดยเฉพาะหมาดำและแมวสีสวาทถูกมองเป็นทั้งเกราะกำบังและสื่อนำทางของพลังงานลึกลับคนสมัยก่อนบางพวกที่จิตใจใฝ่ต่ำมักจะใช้สัตว์เป็นเครื่องมือในการทำคุณไสยหรือใช้เลือดสัตว์ในการทำพิธีอัปมงคลยายบอกเลยว่าผลกรรมของคนพวกนี้มันรุนแรงถึงขั้นวิบัติล่มจมเพราะการเบียดเบียนชีวิตเพื่อมุ่งหวังทำลายผู้อื่นนั้นคือการสร้างหนี้กรรมที่ไม่มีวันชดใช้หมดวิบากกรรมจะส่งผลให้คนผู้นั้นต้องเผชิญกับภาวะจิตหลอนเห็นภาพหลอนหรือถูกพลังงานมืดที่ตัวเองสร้างขึ้นย้อนกลับมาทำร้ายจนเสียสติในที่สุด
ในทางกลับกันอานิสงส์ของคนที่เลี้ยงสัตว์ด้วยความรักและเมตตาจะทำให้สัตว์เหล่านั้นกลายเป็นองครักษ์ที่ช่วยป้องกันคุณไสยได้โดยธรรมชาติลูกรู้ไหมว่าแมวที่รักเจ้าของมากๆเขาจะช่วยดูดซับพลังงานที่เรียกว่าอายตนะลบไม่ให้มาถึงตัวเราเวลาที่มีคนคิดร้ายหรือปล่อยของมาตามลมตามแล้งสัตว์ในบ้านจะเป็นด่านแรกที่รับพลังงานนั้นไว้หากสัตว์ในบ้านอยู่ๆก็ล้มป่วยกระทันหันโดยไม่มีสาเหตุหรือมีพฤติกรรมเปลี่ยนไปอย่างก้าวร้าวในช่วงที่เราดวงตกให้รู้เถอะว่าเขากำลังช่วยแบกรับพลังงานมืดแทนเราอยู่การแก้ไขและป้องกันคือการหมั่นทำบุญตักบาตรแล้วกรวดน้ำให้สัมภเวสีและเทวดาที่รักษาตัวสัตว์เหล่านั้นพลังบุญจะช่วยชำระล้างพลังงานลบออกจากตัวสัตว์และบ้านเรือนทำให้บ้านที่เคยอับเฉากลับมาร่มเย็นเป็นสุขใครที่หมั่นทำแบบนี้อานิสงส์จะส่งผลให้เป็นคนที่มีตบะเดชะเข้มแข็งสิ่งชั่วร้ายทำอะไรไม่ได้มีสง่าราศีที่ทำให้พูดผีปีศาจเกรงกลัวและที่สำคัญคือจะทำให้เราเป็นคนที่มีจิตใจหนักแน่นไม่หวั่นไหวต่อสิ่งเร้าได้ง่ายแต่อย่าเพิ่งชะล่าใจไปนะลูกเพราะเรื่องของพลังงานมืดมันไม่ได้มาจากภายนอกเพียงอย่างเดียวแต่มันอาจจะมาจากความยึดติดของเราเองด้วยยายเคยเห็นคนรักสัตว์มากจนเกินขอบเขตจนกลายเป็นความหลงผิดที่เรียกว่ากิเลสละเอียดซึ่งมันจะส่งผลเสียทั้งคนและสัตว์ในระยะยาวโดยเฉพาะเรื่องของการติดค้างทางจิตวิญญาณประเด็นนี้แหละที่ยายจะขยี้ให้ฟังในตอนต่อไปว่าด้วยเรื่องความรักที่กลายเป็นบ่วงและการปล่อยวางเพื่อทางสว่างของดวงวิญญาณความรักที่กลายเป็นบ่วงและการปล่อยวางเพื่อทางสว่างมาฟังยายต่อทางนี้ลูกความรักเป็นสิ่งที่ดีแต่มันมีเส้นกั้นบางๆระหว่างเมตตากับตัณหาความยึดมั่นนะจ๊ะลูกหลานหลายคนพอสัตว์เลี้ยงตายไปก็เอาแต่ร้องไห้คร่ำครวญกอดซากเขาไว้ไม่ยอมปล่อยหรือแม้แต่ทำพิธีเก็บอัฐิไว้ในห้องนอนแล้วเรียกชื่อเขาให้มาหาทุกวันยายจะบอกให้ว่าการทำแบบนั้นไม่ได้เป็นการช่วยเขานะลูกแต่มันคือการสร้างบ่วงที่รั้งดวงวิญญาณของสัตว์ไม่ให้ไปสู่สุคติภูมิในทางธรรมท่านว่าไว้สัตว์ที่ตายไปแล้วเขามีหน้าที่ต้องไปตามทางของเขาถ้าจิตของเขาเห็นเจ้าของยังโศกเศร้าเสียใจและคอยเรียกหาอยู่ตลอดเวลาจิตที่ผูกพันนั้นจะทำให้เขาไม่ยอมไปเกิดแต่จะวนเวียนเป็นสัมภเวสีสี่ขาเฝ้าเจ้าของอยู่ด้วยความทุกข์ระทมเพราะเขาช่วยอะไรเราไม่ได้แล้วแถมยังไปไหนไม่ได้อีกผลกรรมของความยึดติดนี้จะส่งผลให้เจ้าของเป็นคนที่มีจิตตกอยู่ตลอดเวลาชีวิตจะดูหม่นหมองไม่มีความก้าวหน้าเพราะเรามัวแต่เอาใจไปผูกไว้กับสิ่งที่ดับสูญไปแล้วอานิสงส์ของคนที่รู้จักปล่อยวางและทำบุญอุทิศส่วนกุศลให้สัตว์ที่จากไปอย่างถูกวิธีชีวิตเขากลับรุ่งเรืองขึ้นอย่างรวดเร็วเพราะดวงวิญญาณสัตว์ที่ได้รับบุญจนไปเกิดเป็นเทวดาเขาจะย้อนกลับมาอวยพรและช่วยดลจิตดลใจให้เราตัดสินใจเรื่องงานเรื่องเงินได้อย่างถูกต้องนี่แหละคือการตอบแทนบุญคุณที่แท้จริงของดวงวิญญาณที่กตัญญูแต่ลูกรู้ไหมว่าในวงจรของกรรมนั้นไม่ใช่แค่เราที่เคยเลี้ยงสัตว์นะแต่บางทีในอดีตชาติสัตว์อาจเคยเป็นเจ้าของชีวิตเรามาก่อนก็ได้เรื่องราวความสัมพันธ์ที่สลับขั้วกันในสังสารวัฏนี่แหละที่น่าทึ่งที่สุดตอนหน้ายายจะพาไปเจาะลึกเรื่องกงเกวียนกำจักกับการสลับบทบาทระหว่างคนกับสัตว์ว่าทำไมบางครั้งสัตว์เลี้ยงในบ้านถึงทำตัวเหมือนเป็นเจ้าชีวิตเราซะเองฟังให้ดีนะลูกเรื่องนี้จะทำให้เรามองสัตว์เลี้ยงในมุมที่ต่างไปจากเดิมสิ้นเชิงกงเกวียนกำจักกับการสลับบทบาทระหว่างคนกับสัตว์ขยับมานั่งใกล้ๆยายนะลูกเรื่องนี้มันเป็นเรื่องของกงเกวียนกำจักในสังสารวัฏที่น่าอัศจรรย์ใจนักลูกหลานเคยสังเกตไหมว่า
หมาบางตัวหรือแมวบางตัวในบ้านเนี่ยทำตัวเหมือนเป็นเจ้าชีวิตเราเสียเหลือเกินเราต้องคอยประคบประหงมคอยเกรงใจจะกินจะนอนก็ต้องดูจังหวะเขาบางคนถึงขั้นยอมอดเพื่อให้สัตว์ได้อิ่มหรือยอมสละความสุขส่วนตัวเพื่อสัตว์เลี้ยงอย่างที่ไม่เคยทำให้มนุษย์คนไหนมาก่อนในทางธรรมท่านว่าไว้เรื่องนี้ไม่ใช่เรื่องบังเอิญแต่มันคือการสลับบทบาทของคู่กรรมคู่เวรจ้ะในอดีตชาติอันไกลโพ้นเราอาจจะเคยเป็นสัตว์เลี้ยงของเขาหรือเขาอาจจะเคยเป็นพ่อแม่เป็นเจ้านายที่เคยชุบเลี้ยงเรามาอย่างดีเมื่อกระแสกรรมหมุนวนมาเจอกันในชาตินี้แม้เขาจะอยู่ในร่างของสัตว์เดรัจฉานแต่ไอวิญญาณแห่งความเป็นผู้มีพระคุณมันยังตกค้างอยู่ทำให้เราเกิดความรู้สึกอยากรับใช้อยากปรนนิบัติเขาโดยไม่มีเงื่อนไขอานิสงส์ของคนที่ยอมลดทอนอีโก้หรือความถือตัวเพื่อมาดูแลสัตว์ที่เสมือนเจ้ากรรมนายเวรในร่างขนฟูนี้แรงมากนะลูกเพราะมันคือการใช้หนี้กรรมด้วยความเต็มใจใครที่ทำได้ชีวิตจะเริ่มเบาสบายขึ้นอุปสรรคในหน้าที่การงานที่เคยโดนผู้ใหญ่กดขี่หรือมีคนคอยจ้องจับผิดจะค่อยๆเลือนหายไปเพราะเราได้ชดใช้กรรมแห่งการกดขี่นั้นผ่านการดูแลสัตว์ไปแล้วพลังแห่งความกตัญญูที่สลับขั้วกันนี้จะกลายเป็นพลังมหาศาลที่ช่วยเกื้อหนุนให้เรามีบารมีในการปกครองคนในอนาคตแต่ทว่าความสัมพันธ์ที่ซับซ้อนนี้มันยังมีเรื่องของการอธิษฐานจิตมาเกี่ยวข้องด้วยนะลูกบางคนรักสัตว์มากจนอธิษฐานขอเกิดมาคู่กันอีกหรือขอเป็นสัตว์เหมือนกันจะได้อยู่ด้วยกันประเด็นนี้แหละที่ยายเป็นห่วงนักหนาเพราะมันอาจจะกลายเป็นกับดักที่ทำให้เราหลงทางในสังสารวัฏได้ตอนหน้ายายจะขยี้เรื่องคำอธิษฐานอันตรายและการตั้งจิตให้ถูกทางเพื่ออานิสงส์สูงสุดฟังให้ดีนะลูกอย่าให้ความรักพาเราดิ่งลงสู่ภพภูมิที่ต่ำลงโดยไม่รู้ตัวคำอธิษฐานอันตรายและการตั้งจิตสู่ทางสว่างเรื่องนี้สำคัญที่สุดสำหรับคนรักสัตว์เลยนะเพราะจิตสุดท้ายและคำอธิษฐานมันมีพลังเหนือความคาดหมายยายเห็นบ่อยๆเวลาคนรักหมารักแมวมากๆมักจะพูดเล่นหรืออธิษฐานจริงจังว่าชาติหน้าขอให้เราได้เกิดมาเป็นพี่น้องกันนะหรือขอให้ฉันไปเกิดเป็นแมวเหมือนเธอจะได้ไม่ต้องคิดอะไรมากมีคนคอยเลี้ยงดูลูกหลานเอ๋ยรู้ไหมว่าคำพวกนี้มันคือการเปิดประตูสู่อบายภูมิโดยตรงเลยนะจ๊ะแม้จะเป็นคำพูดด้วยความรักแต่การอธิษฐานขอไปเกิดในภพภูมิที่ต่ำกว่ามนุษย์หรือขอผูกพันกับสัตว์เดรัจฉานไปทุกชาติมันคือการสร้างพันธนาการที่ขวางกั้นนิพพานอานิสงส์ของการเลี้ยงสัตว์ที่ถูกต้องคือการเมตตาเพื่อให้เขาพ้นทุกข์ไม่ใช่เมตตาเพื่อดึงเขาไว้หรือดึงเราลงไปผลกรรมของการตั้งจิตผิดทางจะทำให้ดวงจิตเรามัวหมองยามใกล้ตายหากใจยังยึดติดกับสัตว์เลี้ยงมากกว่าพระรัตนตรัยจิตจะพุ่งตรงไปสู่ภพของสัตว์นั้นทันทีกลายเป็นว่าบุญที่ทำมาทั้งหมดต้องไปเสวยผลในร่างของสัตว์ซึ่งมันน่าเสียดายโอกาสที่เกิดมาเป็นมนุษย์นักการตั้งจิตที่ถูกต้องและได้อานิสงส์แรงที่สุดคือการอธิษฐานว่าด้วยบุญกุศลที่ข้าพเจ้าได้เมตตาเลี้ยงดูชีวิตนี้ขอให้ข้าพเจ้ามีความสุขความเจริญและขอให้สัตว์เลี้ยงของข้าพเจ้าดวงนี้เมื่อสิ้นอายุขัยแล้วขอให้ได้ไปจุติในภพภูมิที่ดีขึ้นมีโอกาสได้ดวงตาเห็นธรรมเหมือนมนุษย์การทำแบบนี้คือการดึงเขาสูงขึ้นและส่งเสริมเราให้สูงไปอีกผลบุญนี้จะส่งผลให้เราเป็นคนที่มีวิสัยทัศน์กว้างไกลมีบริวารที่นำพาสิ่งดีๆมาให้และชีวิตจะไม่มีวันตกต่ำลงไปสู่ความมืดมนยิ่งไปกว่านั้นนะใครที่ชอบไปบนบานศาลกล่าวโดยเอาสัตว์เลี้ยงมาเป็นข้อต่อรองเช่นถ้าถูกหวยจะซื้ออาหารดีๆให้หมาทั้งซอยยายขอเตือนว่าอย่าทำเด็ดขาดเพราะนั่นคือการติดสินบนด้วยชีวิตผลกรรมจะทำให้ชีวิตเราต้องติดค้างคนอื่นอยู่ตลอดเวลาทำงานเท่าไหร่ก็เหมือนใช้หนี้ไม่หมดเพราะเราไปสร้างเงื่อนไขกับความเมตตา
แต่ถ้าเราให้โดยไม่หวังผลให้เพราะเห็นเขาหิวให้เพราะเห็นเขาเจ็บอานิสงส์นี้จะส่งผลให้เราเป็นคนโชคดีแบบไม่ต้องร้องขอทรัพย์สินจะไหลมาเทมาเองตามธรรมชาติของบุญลูกหลานจ๋าจำไว้นะว่าเราคือผู้นำทางของสัตว์เลี้ยงไม่ใช่ผู้ติดตามเราต้องเข้มแข็งพอที่จะฉุดเขาขึ้นจากหลุมแห่งกรรมเดรัจฉานการเลี้ยงสัตว์ด้วยความเข้าใจธรรมะแบบนี้จะทำให้เราได้อานิสงส์มหาศาลทั้งในแง่ของโชคลาภสุขภาพและที่สำคัญคืออริยทรัพย์ในใจที่จะติดตัวเราไปทุกภพทุกชาติแต่เรื่องราวมันยังไม่จบแค่นี้นะจ๊ะเพราะในตอนหน้าซึ่งเป็นตอนเกือบสุดท้ายยายมีเรื่องสำคัญที่จะบอกเกี่ยวกับสัญญาณเตือนภัยจากสัตว์เลี้ยงที่กำลังจะบอกว่าเจ้าของกำลังจะรวยหรือกำลังจะเจอเคราะห์ใหญ่พร้อมกับคำเชิญชวนให้ลูกหลานได้มาร่วมแบ่งปันเรื่องราวกันด้วยนะเตรียมตัวฟังให้ดีนะลูกเพราะตอนหน้านี้แหละที่จะสรุปทุกความลับของสัตว์เลี้ยงนำโชครหัสลับจากเพื่อนสี่ขาและสัญญาณแห่งการเปลี่ยนชีวิตรู้ไหมว่าสัตว์เลี้ยงเขามีสัมผัสที่5ที่6ที่ไวมากนะจ๊ะโดยเฉพาะช่วงที่ชีวิตเรากำลังจะมีการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ไม่ว่าจะเป็นเรื่องโชคลาภก้อนโตหรือเคราะห์หนักที่กำลังจะมาถึงสัตว์พวกนี้เขาจะแสดงพฤติกรรมบางอย่างออกมาเป็นนิมิตหมายอย่างเช่นถ้าอยู่ดีๆหมาที่เคยเงียบขรึมกลับมาวิ่งเล่นร่าเริงผิดปกติหรือแมวที่ไม่เคยอ้อนกลับมาเดินพันแข้งพันขาแล้วคาบของเล่นมาวางให้ที่เท้าบ่อยๆโบราณท่านว่าโชคใหญ่กำลังจะมาถึงประตูบ้านแล้วนะลูกอานิสงส์ของคนที่ช่างสังเกตและตอบรับสัญญาณเหล่านี้ด้วยใจที่เบิกบานคือการที่เราไม่ปิดกั้นพลังงานบวกที่สัตว์กำลังพยายามส่งมาให้เมื่อเราเห็นเขาทำดีเราก็ให้รางวัลเขาด้วยความรักพลังความสุขนั้นจะกลายเป็นแรงดึงดูดทรัพย์ชั้นยอดยายเคยเห็นมาหลายคนแล้วพอเห็นสัตว์มีท่าทีแปลกๆในทางที่ดีก็รีบไปทำบุญต่อยอดผลปรากฏว่าถูกหวยรวยเบอร์หรือได้เลื่อนตำแหน่งงานกันทั่วหน้านี่แหละคือการสื่อจิตระหว่างเจ้าของกับสัตว์ที่เกื้อหนุนกันในทางตรงกันข้ามถ้าสัตว์มีอาการเสื่องซึมหันหน้าเข้าฝาบ้านหรือร้องคร่ำครวญเหมือนเห็นสิ่งที่น่ากลัวนั่นคือสัญญาณเตือนภัยว่าดวงชะตาเรากำลังจะตกหรือมีคนคิดร้ายกำลังจะนำพาความเดือดร้อนมาให้ผลกรรมของคนที่เพิกเฉยหรือดุด่าตะคอกสัตว์ในช่วงที่เขาพยายามเตือนภัยจะส่งผลให้เราตั้งตัวไม่ติดเมื่อภัยมาถึงจริงๆแต่ถ้าเรารู้จักแก้เคล็ดด้วยการพาสัตว์ไปทำบุญหรือปล่อยนกปล่อยปลาเพื่อถอนพลังงานลบอานิสงส์นี้จะช่วยให้เราแคล้วคลาดปลอดภัยจากภัยอันตรายทั้งปวงก่อนที่ยายจะไปสรุปบทสุดท้ายยายอยากจะหยุดคุยกับลูกหลานสักนิดนะจ๊ะเรื่องที่ยายเล่ามาทั้งหมดนี้ลูกหลานมีความเห็นหรือเคยเจอประสบการณ์ตรงกับสัตว์เลี้ยงของตัวเองบ้างไหมใครเคยมีหมาแมวมาให้โชคหรือเคยมีสัตว์มาช่วยรับเคราะห์แทนบ้างลองพิมพ์คอมเมนต์มาบอกเล่าให้ยายและเพื่อนๆฟังหน่อยนะจ๊ะยายรออ่านอยู่ทุกข้อความเลยพลังแห่งการแบ่งปันเรื่องราวความเมตตาของลูกหลานนี่แหละจะเป็นอานิสงส์ส่งเสริมให้พวกเราทุกคนมีใจที่สว่างไสวไปด้วยกันและที่สำคัญนะลูกถ้าเห็นว่าเรื่องที่ยายเล่ามีประโยชน์ต่อคนที่กำลังหาคำตอบเรื่องกรรมและสัตว์เลี้ยงก็อย่าลืมกดแบ่งปันส่งต่อคลิปนี้ไปให้เพื่อนฝูงหรือคนในครอบครัวได้ฟังด้วยนะจ๊ะการให้ธรรมะและความรู้เป็นทานนั้นมีอานิสงส์ยิ่งใหญ่กว่าทานทั้งปวงจะช่วยให้ลูกหลานเป็นคนที่มีสติปัญญาเฉลียวฉลาดและมีบริวารที่ดีคอยค้ำจุนอยู่เสมอจ้ะเอาล่ะทีนี้เมื่อเราเข้าใจสัญญาณเตือนและรหัสลับต่างๆแล้วสิ่งสุดท้ายที่ยายอยากจะฝากไว้คือบทสรุปของหัวใจในการเลี้ยงสัตว์เพื่อสร้างอานิสงส์สูงสุดในบั้นปลายชีวิตซึ่งในตอนสุดท้ายตอนที่18ยายจะขมวดปมทั้งหมดให้ลูกหลานได้นำไปใช้เปลี่ยนดวงชะตาให้รุ่งโรจน์ไปตลอดกาลพร้อมข้อคิดปิดท้ายที่คนรักสัตว์ต้องจารึกไว้ในใจจ้ะบทสรุปแห่งเมตตาธรรมและอานิสงส์ที่ไม่มีวันสิ้นสุดในที่สุดเราเดินทางมาถึงตอนสุดท้ายแล้วนะลูกหลานที่รักของยายทุกเรื่องราวที่ยายเล่ามา
ตั้งแต่เรื่องวาสนาที่ผูกพันการรับเคราะห์แทนไปจนถึงคำอธิษฐานข้ามภพข้ามชาติทั้งหมดนี้มันรวมลงที่คำเดียวคือคำว่าเมตตาจ้ะการเลี้ยงหมาเลี้ยงแมวนั้นไม่ใช่เพียงแค่กิจกรรมแก้เหงาแต่มันคือการปฏิบัติธรรมในชีวิตประจำวันที่ทรงพลังที่สุดอย่างหนึ่งเลยทีเดียวอานิสงส์สุดท้ายที่ยิ่งใหญ่ที่สุดของการเลี้ยงสัตว์ด้วยหัวใจที่บริสุทธิ์คือการที่เราได้ฝึกเป็นผู้ให้ที่ไม่หวังผลตอบแทนลูกลองคิดดูสิสัตว์เขาไม่มีเงินมาจ้างเราไม่มีคำพูดหวานๆมาเยินยอเราแต่เราก็ยังรักและดูแลเขาจนถึงวันสุดท้ายใจที่ข้ามพ้นเงื่อนไขของผลประโยชน์นี่แหละคือใจเทพเจ้าใครที่ทำได้ถึงจุดนี้อานิสงส์จะส่งผลให้เป็นคนที่มีความสุขภายในที่มั่นคงไม่ว่าโลกภายนอกจะวุ่นวายแค่ไหนใจเราจะร่มเย็นเหมือนมีสายน้ำไหลผ่านตลอดเวลาผลกรรมสุดท้ายสำหรับคนที่ทำดีกับสัตว์มาตลอดคือในยามที่ลูกหลานต้องเผชิญกับวิกฤตชีวิตหรือในวันที่ไม่มีใครเคียงข้างพลังแห่งความดีที่ทำไว้กับชีวิตที่ต่ำต้อยกว่าจะกลับมาประคับประคองเราในรูปแบบของโชคชะตาที่พลิกผันจากร้ายกลายเป็นดีอย่างน่าอัศจรรย์ใจยายเรียกสิ่งนี้ว่าบุญหนุนนำที่เกิดจากความกตัญญูของดวงวิญญาณสัตว์ที่เขาขอบคุณเราอยู่ทุกลมหายใจยายอยากให้ข้อคิดปิดท้ายไว้ว่าสัตว์เลี้ยงคือบททดสอบบารมีที่เทวดาส่งมาดูใจเราถ้าเราสอบผ่านเรื่องความเมตตาต่อสัตว์ได้เรื่องการเมตตาต่อเพื่อนมนุษย์หรือการให้อภัยศัตรูก็จะเป็นเรื่องง่ายสำหรับเราชีวิตของคนที่มีความเมตตาเป็นที่ตั้งจะไม่มีวันอับจนหนทางแน่นอนต่อให้ล้มลงก็จะมีมือที่มองไม่เห็นมาประคองให้ลุกขึ้นเสมอก่อนจะจากกันไปในชุดบทบรรยายนี้ยายอยากให้ลูกหลานทุกคนกลับไปมองหน้าหมาหน้าแมวที่บ้านนะลูกขอบคุณเขาที่เขาเข้ามาเป็นส่วนหนึ่งในเส้นทางการสร้างบารมีของเราขอให้ลูกหลานทุกคนจงเจริญไปด้วยจตุรพิธพรชัยมีความสุขกายสุขใจและมีเพื่อนสีขาที่แสนดีคอยอยู่เคียงข้างไปจนถึงฝั่งแห่งนิพพานนะจ๊ะ